สวัสดีนะครับเพื่อนๆครีเอเตอร์ตอนที่เราถ่ายคลิปมาอาจจะมีเสียงลมหรือเสียงรบกวนนะครับก่อนที่เราจะโพสต์ให้เราทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับก่อนอื่นก็กดเข้าโพสต์คลิปเรียวตามปกตินะครับนี่นะครับคลิปที่เราถ่ายมาก็จะมีเสียงรบกวนเสียงลมแบบนี้ใช่ไหมครับให้กดตรงเสียงนี่นะครับตรงลูกศรที่ผมชี้นี่ครับจากนั้นเลื่อนตรงลำโพงขีดที่2ครับเลื่อนให้สุดตรงคำว่าเปิดเลยนะครับเสียงรบกวนในคลิปของเราก็จะหายไปเลยนะครับอย่าลืมกดตรงเรียบร้อยด้านบนนะครับฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ได้ทำกันด้วยนะครับ